ชีวิตแบบสบายไม่ต้องไปแข่งกับใครมีเท่าที่กินยินดีกับสิ่งที่เรามีภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้เท่านี้ก็มีความสุขที่สุดแล้ว